นิทานเรื่องราตรีนิรันดร์ในหมู่บ้านอันห่างไกลอย่างเอลดริดซึ่งตั้งอยู่ริมป่าโบราณมีปรากฏการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกๆศตวรรษขณะที่ชาวบ้านรอคอยเหตุการณ์ประหลาดที่เรียกว่าพลบค่ำชั่วนิรันดร์อย่างใจจดใจจ่อชุมชนก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดเอลดริดเป็นสถานที่ที่เสียงกระซิบแห่งพลังลึกลับและพิธีกรรมที่ถูกลืมเลือนมายาวนานยังคงดำเนินต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นพบกับซามูเอล ฮอลโลเวย์นักดาราศาสตร์หนุ่มผู้หลงใหลในความลึกลับของท้องฟ้ายามค่ำคืนเมื่อซามูเอลได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานที่อยู่รอบๆเอลดริดแล้วเขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์ที่หายากของอีเทอร์นอลไนท์ฟอลโดยตรงด้วยกล้องโทรทัศน์และความกระหายความรู้เขามาถึงหมู่บ้าน1 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุที่คาดไว้เมื่อวันเวลาผ่านไปเอลดริดก็ส่งเสียงฮือฮาไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวลใจชาวบ้านที่คุ้นเคยกับกิจวัตรทั้งกลางวันและกลางคืนเริ่มเตรียมพร้อมสำหรับความมืดมิดที่ทอดยาวปรากฏบนขอบฟ้าผู้อาวุโสพูดถึงคำพยากรณ์สมัยโบราณที่บอกล่วงหน้าทั้งสิ่งมหัศจรรย์และอันตรายในช่วงพลบค่ำชั่วนิรันดร์ในที่สุดค่ำคืนก็มาถึงเอลดริดแต่ไม่เหมือนกับคืนอื่นๆทั่วไปท้องฟ้าไม่ยอมให้รุ่งสางดวงดาวส่องแสงระยิบระยับไม่สิ้นสุดฉายแสงอันบริสุทธิ์มาสู่หมู่บ้านดวงจันทร์ที่ถูกขังอยู่ในตำแหน่งนิรันดร์อาบภูมิทัศน์ด้วยแสงสีเงินอันน่าขนลุกซามูเอลซึ่งประจำการอยู่บนยอดเขาด้วยกล้องโทรทัศน์สังเกตปรากฏการณ์ท้องฟ้าด้วยความเกรงขามและความกังวลใจผสมกันชาวบ้านรวมตัวกันที่จัตุรัสกลางเมืองจ้องมองท้องฟ้าที่มืดมิดอย่างระแวดระวังเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันบรรยากาศในเอลดริดก็เปลี่ยนจากความคาดหวังไปสู่ความไม่สบายใจในคืนที่ยาวนานนี้เองที่ซามูเอลสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกๆเสียงกระซิบดังก้องไปทั่วหมู่บ้านโดยถูกพัดพาไปตามสายลมอันหนาวเหน็บที่ดูเหมือนจะพัดพาเสียงจากที่ไกลออกไปเงาเคลื่อนไปตามชีวิตของพวกเขาเองและร่างต่างๆก็กระพริบที่ขอบของการมองเห็นที่อยู่รอบข้างขอบเขตระหว่างสิ่งที่จับต้องได้กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนนั้นพร่ามัวและเอลดริดก็กลายเป็นอาณาจักรที่ถูกระงับในค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ด้วยความตั้งใจที่จะเปิดเผยความจริงเบื้องหลัง Eternal Nightfall ซามูเอลจึงเจาะลึกเข้าไปในเอกสารสำคัญของหมู่บ้านเขาค้นพบตำราโบราณที่พูดถึงข้อตกลงที่ถูกลืมที่ทำโดยบรรพบุรุษของหมู่บ้านกับสิ่งมีชีวิตบนสวรรค์การต่อรองที่ทำขึ้นด้วยความสิ้นหวังเพื่อปกป้องเอลดริดจากภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ผูกมัดหมู่บ้านไว้กับวงจรแห่ง Eternal Nightfall ทุกๆ100 ปีขณะที่ซามูเอลปะติดปะต่อชิ้นส่วนของพิธีกรรมโบราณเขาก็ตระหนักว่าการฝ่าฝืนข้อตกลงจำเป็นต้องเสียสละซึ่งเป็นทางเลือกระหว่างการอนุรักษ์หมู่บ้านและการฟื้นฟูระเบียบธรรมชาติเมื่อต้องเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางศีลธรรมซามูเอลต้องต่อสู้กับน้ำหนักของการตัดสินใจที่อยู่ข้างหน้าขณะเดียวกันหมู่บ้านก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายค่ำคืนอันยาวนานส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีทั้งกายและใจของผู้อยู่อาศัยความกลัวและความหวาดระแวงแพร่กระจายราวกับไฟป่าและชุมชนที่ครั้งหนึ่งเคยใกล้ชิดกันก็แตกสลายภายใต้ความตึงเครียดของ Eternal Nightfall ในช่วงเวลาสำคัญซามูเอลยืนอยู่หน้าหมู่บ้านโดยขาดหน้าที่และความเมตตาเขาเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าโดยอาศัยพิธีกรรมโบราณที่อาจช่วยเอลดริดจากค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ได้จัตุรัสของหมู่บ้านเปล่งประกายด้วยพลังงานจากนอกโลกเมื่อคำวิงวอนของซามูเอลไปถึงสวรรค์ตัวตนแห่งท้องฟ้าปรากฏกายขึ้นโดยถูกบดบังด้วยแสงดาวอันเจิดจ้ากล่าวถึงผลที่ตามมาของการละเมิดข้อตกลงซึ่งเป็นราคาที่หมู่บ้านต้องเต็มใจแบกรับในการเลือกแสงสว่างเหนือความมืดมิดชั่วนิรันดร์
แซมมิวเอลยอมรับความรับผิดชอบในนามของเอลดริดโดยยอมรับน้ำหนักของการตัดสินใจของเขา ในขณะนั้นแสงอันเจิดจ้าปกคลุมหมู่บ้านและเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งเมื่อแสงสว่างจางหายไปเอลดริดก็พบว่าตัวเองอาบไปด้วยเฉดสีอันอ่อนโยนของรุ่งอรุณดวงดาวถอยกลับไปและดวงจันทร์ก็กลับมาโคจรตามปกติบนท้องฟ้าเอลดริดโผล่ออกมาจากเงามืดแห่ง Eternal Nightfall แล้วจึงเริ่มกระบวนการเยียวยาหมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยบาดแผลจากการทดสอบเหนือธรรมชาติและยอมรับความซาบซึ้งที่เพิ่งค้นพบต่อระเบียบทางธรรมชาติซามูเอลมีบทบาทสำคัญในชะตากรรมของหมู่บ้านทำให้เอลดริดรู้สึกทั้งประสบความสำเร็จและความเศร้าโศกในขณะที่ตำนานของ Eternal Nightfall จางหายไปในบันทึกประวัติศาสตร์เอลดริดได้กลายเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างสิ่งลี้ลับกับสิ่งธรรมดาชาวบ้านได้สำรวจขอบเขตระหว่างแสงสว่างและความมืดแล้วได้เรียนรู้ว่าความยืดหยุ่นที่แท้จริงคือการเผชิญหน้ากับเงาที่อยู่ภายในและโอบรับความงามชั่วคราวของทั้งกลางวันและกลางคืน